ท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปนาหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นไม้ติ่มนะครับไม้ไอติมย้อมสีครับจะนำตัวนี้มาทำงานประดิษฐ์กันนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากนาหนุ่ยคุยขยะครับโอเคครับไม้ติ่มย้อมสีครับผม